Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, it is now formally the season finale. Ito na nga ho ang pagtatapos na episode na ito na kwento ni A at ni Pete. Ito ang LBC as in Love by Chance. Kung maalala nga natin, no, talagang nagawa pang magpunta. Siyempre kailangan kasi birthday ni A sa storyang ito. At siyempre nga sa nakita nga rin natin noong previous episode, abay may mga nagiging developing story na sa pagitan siyempre ni Tina at saka ni Can. So marami pa tayong dapat tutukan sa episode nito. Kaya tara na, simulan na natin ang 5-part, ulitin ko 5-part episodes or 5-part na episode na ito. Kaya nga masasaksihan nyo po from first part until the final part, 5th part. Kaya tara na. Diba, nadigay muna ako. Kaya tara na, simulan na natin ang ating pagre-react in 3, 2, and 1. Let's play. รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำIto na. จะไม่คว้ามาเก็บไว้ครองจะไม่ขอให้โลกหยุดหมุนไปจะไม่ย้อนเวลาให้คืนมาในจักรวาลแห่งนี้ไม่มีสิ่งใดที่มีความหมายมากเท่าสิ่งเดียวที่ฉันอยากจะขอฉันขอเพียงเธอคงอยู่แบบนี้และตลอดไปฉันขอเพียงเธอคนเดียวเท่านั้นให้เธอเป็นท้องฟ้าของฉันในยามฉันโบยบินเป็นดังดาวนำทางของฉันในยามฉันหลงทางฉันขอเพียงเธอคอยกอดฉันไว้ข้ามคืนหนาวกอดฉันไม่นานอีกหน่อยกอดฉันไม่นานกว่านี้เมื่อวานขอให้ไม่ใครเอาใจจะไม่ขอสิ่งใดที่มีค่าจะไม่ขอทุกสิ่งที่ใครต่างต้องการไขว่คว้าเรื่อยไปจักรวาลแห่งนี้ไม่มีสิ่งใดที่มีความหมายมากพอสิ่งเดียวที่ฉันอยากจะขอฉันขอเพียงเธอคงอยู่แบบนี้และตลอดไปฉันขอเพียงเธอคนเดียวเท่านั้นให้เธอเป็นท้องฟ้าของฉันในยามฉันโบยบินเป็นดังดาวนำทางของฉันในยามฉันหลงทางฉันขอเพียงเธอคอยกอดฉันไว้ข้ามคืนหนาวกอดฉันไม่นานกว่านี้ปกติมีเพื่อนมานอนบ้านเอบ้างไหม Gising ครับ pa pala. ไม่มีอ่ะ บ้านกูแม่งไกลอ่ะไม่มีใครถอมาถึงนี่หรอกแล้วมึงยิ้มเลยของมึง เราดีใจอะครับ ที่เราเป็นคนแรกที่นอนบ้านเอ แล้วก็เป็นคนเดียวด้วย บางทีนะกูยังรู้สึกอิจฉาตัวเองเลย ครับ อิจฉาแทนใครหลายๆคนน่ะที่กูได้มึงมาครอบครอง ไม่เห็นได้อิจฉาเลยครับ เราออกจริงงี่เง่า ใครบอกมึงว่างี่เง่าวะฮะ แล้วพรุ่งนี้มึงเรียนกี่โมง เรามีเรียนบ่ายอะครับ งั้นมึงก็รีบนอนได้แล้วกว่าจะขับรถไปมหาลัยอีกใช้เวลาเป็นชั่วโมง งั้นฝันดีนะครับ
กอดเราแบบนี้ทั้งคืนได้ไหมครับ ได้สิคุณชาย Yes. Tapos ipapasa niya kay kay Kan. Kan Kan Talu.โหนี่บ้านคนหรือบ้านยักษ์วะเนี่ย ประตูโคตรใหญ่เลย Familiar yung bahay na yan, sa totoo lang. Diba? Parang I think that was used in Lovely Writer. No? Parang yan.อาตินคะ นี่มันรูปไอ้หมอนั่นนี่หว่า กูเห็นภาพจากบทสัมภาษณ์อ่ะ น้องภูชื่อน้องภูครับ ไม่ใช่ลูกไอ้หมอนั่น ก็รูปไอ้หมอนั่นนั่นแหละ นี่เราอ่ะนิสัยไม่ดีเหมือนพ่อป่ะ Kalma mo. ก็จะว่า รู้เปล่าว่าพ่อเราอ่ะนิสัยไม่ดีเลวซะยิ่งกว่าเลว Kan wala ka sa lugar. พ่อนะ ร้องไห้สละเด็กหนอเด็ก Yan kasi. ก็พ่อมันทำมึงอ่ะ มึงไม่ให้กูไปลงที่พ่อ กูก็ลงกับลูกไง น้องภูไม่ได้ทำอะไรผิด คนที่ทำฉันน่ะไม่ใช่ภูผา ไม่ใช่แม่ของภูผา ถ้าฉันจะเอาคืนน่ะ ฉันไม่เอาคืน2 คนนี้แน่ๆรู้ปะ2 คนนี้นะ เหมือนครอบครัวฉัน มากกว่าคนพวกนั้นซะอีกอะ Kaya walang kinalaman dyan si Nong Fu. Di ba? เพราะว่า Ang ganda ng pangalan ng isa. May mahal eh. Can I turn back to the moment? So, may binanggit siya pangalan eh. ไม่ใช่ภูผา ไม่ใช่แม่ของภูผา Binanggit niya sa mother. Okay, sige. ดีกันนะ ว่าพ่ออะน้องภูโกรธ Patay ka. ดีกัน Sige. เป็นเด็กดีไม่ใช่หรอ เป็นเด็กดีก็ต้องยอมคืนดีสิ เร็ว Dapat pala dito child-friendly sa story to, no? Sa แน่ kanya. ที่เป็นเด็ก เอ้า พูดงี้กูขึ้นเลย จะดูหนังไม่ใช่หรอ ไปดิ Wow. โคตรน่ากินอ่ะ ขอกินได้ปะ ลองดูดิ เห็นบอกมึงให้กูกินไง ถ้าจะกินก็ต้องจ่าย What pay? Sana Pay ako. respect. Oh, pay for pay. Ay. O baka naman pay na pera. Kaya ganun. จูบอีกแล้วเหรอมึง Ayaw mo. Pag inahali ka ng iba, ewan ko lang ha.
เปิดปาก Ayaw niya. ปากแคน ไม่กูจะเม้มปากอย่างเงี้ยแหละแน่จริงก็จุ ขอฉันขอเพียงเธอคงอยู่แบบนี้และตลอดไป Yan. Dapat pala dito maging madaldal eh, no? ให้เธอเป็นทางฟ้าของฉันมียามฉันโบยบินเป็นดวงดาวนำทางของฉันมียามฉันหลงทาง Hindi mo alam kung gusto niyang palapitin palalo or not, กอดฉัน diba? ไว้กำคืนเหน็บหนาวกอดฉันให้นานอีกหน่อยกอดฉันให้นานคนนี้คนในเมื่อวาน O tapos? Ano nangyari? อะไร อีกทีได้ปะ Humiling pa ng isang... Wow! Yan ang gusto ko sa batang to. Humihiling pa ng isa pa. Ay, sorry. Nahigit ko yung sound card. Diba? Mm-hmm. A rap? Di mo siya rap? Masarap ba yung halik ni ano? Di masarap yung halik? Ganun. Okay. Let's go to Tom and Tar. Okay.พี่ตั้มมาทำอะไรหน้าห้องต้าพี่จะมาขอโทษเรื่องเมื่อวันก่อนนะถ้าพี่ทำอะไรให้ต้าไม่พอใจพี่ขอโทษนะช่างมันเถอะครับเรื่องมันผ่านมาแล้วงั้นวันนี้เราออกไปหาทำข้างนอกไหมเห็นต้าอยู่แต่ห้องอ่ะปวดอู้แย่เลยพี่ตั้มไปเถอะครับพอดีต้าอยากอยู่บ้านอ่ะอ๋อแต่ว่าต้ามีเรื่องต้องทำนิดหน่อยอ่ะอ๋อพี่ตั้มปล่อยพี่ขอโทษนะงั้นพี่ไม่ทวนแล้วก็ยิ่งจะหวังทั้งที่รู้ว่าต้องผิดหวังก็ยิ่งจะหวังในการรอคอยที่เลื่อนลอยขอเพียงแค่หนึ่งครั้งแค่ครั้งเดียวเพียงเสี้ยวหนึ่งคนนาทีให้คนคนนี้ไม่ต้องเหงาใจได้แต่ภาวนาไปSo naka-empake na ang gamit. OMG, grabe yung ano ha. Grabe itong... Naku, naka-empake na pala ang gamit ni Tar. Leaving. Kasi, is it related to, to the season 2? Kasi alam nyo guys, right before or prior to this reaction recording, I watched the unofficial and official trailer, unofficial teaser and the official trailer of ACTL or A Chance to Love. Bumalik kasi siya eh. So baka nga ito yun, no? Baka ito yung prior ng alam mo yun, yung pagkaalis na moment, no? Baka dito natin masasaksihan to. By the way, Highway,
ipagpatuloy na natin kaagad-agad ang kwento dahil ikalawang bahagi ang naghihintay. In 3, 2, and 1, let's play. อีกนานแค่ไหนเส้นทางจะแสนไกลไม่ว่าอะไรจบไปก็นานแล้วห่างกัน ทำไมวันนี้มึงใจดีจังวะฮะ ถึงมากินเหล้ากับกูได้เนี่ย เห็นมึงบอกว่าเหงาอ่ะมาเป็นเพื่อนไง โอ้ยใช่ดีก็กูอ่ะ ไม่ได้มีคู่เหมือนมึงนี่ มึงก็หาคู่ดิวะจะได้ไม่ต้องบ่นกู โอ้ยอยู่กับกูมาตั้งนานผู้หญิงที่ไหนมาจะเอากูฮะมีแต่น้องที่บ้านเนี่ยรอกูอยู่ เนี่ยวันนี้พ่อแม่กูออกทริปต่างจังหวัดอีกแล้วตั้งแต่ไอ้นิกรู้นะว่าวันนี้กูจะออกมาแดกกับมึงอ่ะแม่งโทรตามให้กูรีบกลับตั้งแต่เช้าแล้ว ไอ้นิกเนี่ยนะมึงจะเหงาอ่ะ ทำไมมึงอิจฉากูเหรอที่กูมีน้องกูของกูอ่ะ เฮ้ยสนเว้ย มันหมดแก้วเว้ยรีบกินรีบเมารีบกลับกูจะได้หลับสบายแต่ฉันยังคงสงสัยใคร Bottom up na bottom up เราอ่ะไหวมึงเอาไหวเปล่า ไหวอยู่แล้ว เอาอีก Wow, malakas ang loob sa round 2. You're on the rock. มามึงอะไรเร็วมาอีกทีเว้ย Oh, pure on the rock daw ulit. Nako, inuman sesh pala to, hindi naman sinabi sa atin. Oops. Ay, grabe. Yan. ไหวปะเนี่ย Hindi ka nag-uuwi ng pang-uwi mo, hindi ka nagtitira ng pang-uwi mo, tekno ka eh. เดี๋ยวกูพาขึ้นไปข้างบน ไปไหน ห้องมึงไง นี่ห้องกูไงเนี่ย At grabe nakalagay sa t-shirt ha. I'm a virgin, yun na nakalagay. โอยทานโอ้ยเพื่อนอ่ะไอโนอ่ะได้กูรีบกลับโอเคเจอกัน Lasing na lasing talaga si Tekno. Ay, nako. ห้องมึงตรงเนี้ย Nasiwanan mo. บ้านด้วยนะ ล็อกอยู่แล้วเว้ย ใช่หรอเว้ย ขอบคุณที่มาส่งมาไทย Eh, wala kang kaunan-unan. Sige. Aray. Sabi mo higaan mo yan. Sabi mo kasi higaan mo yan. Di masunurin si Type. Diyos ko.ถึงแล้วนี่ห้องกูใครวะไอ้นิกเหรอไอ้นิกอยากดีไม่จะนอนขอนอนด้วย พี่โนผมเองพี่ Si Kengkla? ใครวะ Hindi siya si Technic eh. Ikaw. Sabi na eh. Ikaw, yung may kinona.
May advantage card ka na naman, ha? Naku, sinasabi ko sa'yo. ตอบถูกอย่างเงี้ยต้องให้รางวัล Nako, รางวัลอะไรวะ ni binabalak siya. อะไรมึงก็รางวัลอะไร Teknik, huwag kang papasok teknik, ha? พี่มันโคตรน่ากินแล้ววะ Ooh. Nako! Naku! Naku! Nagingay ng mga babo. Naku! Naku. Oh my gosh! Grabe. What a life, friend. Hoy, alam mo, pinagbabalakan mo palibasa lasing. What? Oh shoot. Oh shoot. Oh shoot. Ah! Oh shoot. อรุณสวัสดิ์ครับทำไมพี่ทำหน้าแบบเนี้ยฮะพี่โนโกรธผมนะครับ Good morning. ทั้งที่พี่ปั้มผมนะครับ ปล้ำเหรอ What? กูปล้ำมึงเหรอ Hindi ba ikaw yung nag-advantage sa kanya? Shit! Ang alam ko si Kenkla yung nag-advantage eh. ผมคงทำให้พี่ผิดหวังใช่ไหมครับ พี่คงไม่อยากเจอหน้าผมแล้ว เฮ้ย พี่ไม่ได้ผิดหวังหรืออะไรหรอกเว้ย เฮ้ยมึงอย่าทำหน้าเศร้าดีวะ มึงเป็นผู้ชายเปล่าๆนะเว้ย พี่จะไม่ทิ้งผมใช่ไหมครับ Ba't ganun talaga itsura niya? ไม่ทิ้ง Excuse me. ทั้งที่เรามีอะไรกันแล้วนะครับ เฮ้ยพี่ว่าเราลืมมันไปไหมอ่ะคือแบบเรื่องมันผ่านไปแล้วอ่ะเนอะเราก็ปล่อยมันไปไหมดีไหม Ba't hindi niya aminin, no? Alam mo, wait lang. Ba't hindi niya aminin may nararamdaman siya, no? Tingnan natin. O nagugustuhan niya as per se. Diba? มันก็เป็นครั้งแรกของผมอะครับ แล้วก็ What? ต้องมานอนกับผู้ชาย Eh yung hindi mo pinigilan. Tapos ganyan ang itsura saผมไม่ได้แล้วครับคือผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันจะดีขนาดนี้ครับ Ha? แล้ว
After masaktan yung puwet niya. Di ba na biglang bangon, biglang nasaktan yung ano niyan?ผมจำได้นะครับจำจูบของพี่ได้จำได้ว่าพี่พูดอะไรจำได้ว่าพี่ขออะไรผม What? Nag-request ka pang techno ka? จำได้ว่าพี่ทำบนตัวผมขยับบนตัวผมด้วยครับ Akala ko ba it's all part of the past? Ba't binalikan mo? พี่ว่า พี่โน Panagutan mo. Sorry. ผมรู้นะครับว่าพี่เป็นคนมีความรับผิดชอบอ่ะพี่เป็นแฟนนะ แฟนเหรอวะ พี่โนผมสัญญา Alam na. ว่าผมจะเป็นแฟนเด็กที่ดีแฟนเด็กที่น่ารัก Itsura talaga ni Techno. Itsura talaga ni Techno. Oh my gosh. Pawis si Techno. Hi! Pawis si Techno. Hi, Techno! Mapagalitan ako sa kabilang kwarto. Pawis si Techno. I shoot. Nakakainis! Techno. Imagine it is hindi ako makapag-commentary. Wait lang. Nagbago ang lahat in just one night. Imagine. Kaloka, my friend. Oh my gosh. I cannot. Oo, no? Kaloka tong sitwasyones na ito, no? Sa pagitan ni sa pagitan ni sa pagitan ni Kenkla at saka ni sa pagitan ni Kenkla at saka ni Techno. Ayun. So by the way, before I continue guys, I just want to give a shout out nga pala. Before anything else, I want to give a shout out to Mike Halositasanov na siyang nag-request nito to react noong inopen natin ng NS Premier Reaction Request format, also to Ino Villacorte. Yan. So by the way, Highway, apologies kung dito pa lang sa finale episode ko kayo shinout out, kaya just enjoy watching this finale episode. So by the way, Highway, let's continue the entirety of the story. It's now in the middle of the story. Part number 3 is waving in 3, 2, and 1. Let's hit it. พรุ่งนี้ออกจากกรุงเทพกี่โมงอะครับ นัดรวมพลตอน 7 โมงเช้าอะแต่รวมเวลาพวกมันเลทก็น่าจะออกสัก 8 โมงอะ อ๋อ งั้นเราไม่กวนดีกว่าจะได้พักผ่อน ยังไม่ดึกคุยได้ตอนนี้มึงทำอะไรอยู่ ก็คุยกับอยู่ไงครับ โอ้งั้นnaman ฉันเฝ้าเดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่นไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆจะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหมจะมีไหมใครสักคนที่เป็นแบบฉัน Hoy, share nyo naman sa amin yung pinag-uusapan nyo. O tingnan nyo, inabot na ng alas 8. Babangon pa yun ng alas 5 ng umaga.
ทางอยู่ท่ามกลางความ Grabe, nakaka 2 hours na siguro tong kanilang kwentuhan na ito, no? จนวันที่มีเธอ Tingnan natin. จับมือฉันไว้เปิดประตูสู่โลกใบใหม่ไปดิน Grabe, ganun katagal siguro ang kanilang usapan, no? ที่ฉันไม่เคยพบเจอ ให้กูไปนอนแล้วนะ โอเคครับเอ Oh my gosh, 10 o'clock. พรุ่งนี้เดินทางปลอดภัยนะครับ Mag-aalas 10 ng gabi ng ibaba ang usapan. Di ba?ยิ่งใกล้กับเธอเท่าไรยิ่งเจอกับความภูมิใจใครต่อใครคนใดก็ไม่สำคัญตาสบตาสื่อใจกันไม่เห็นต้องพูดอะไรกันเพียงเรายังมีกันจะหนีไปอีกนานแค่ไหนเส้นทางจะแสนไกลไม่ว่าอะไรเราจะเดินไปด้วยกัน Uy, masusulat na naman siya sa kanyang diary na umabot sila ng 3 oras sa pag-uusap. Sabagay, ganun daw talaga pag nagmamahalan talagang tatagal ang kanilang pag-uusap di ba? This must be love. ป้าพี่เข้าไปนะ May maleta So, tama yung hinalangan natin kanina. Na naka-empake na siya. พี่ตั้มเข้ามาทำอะไรในนี้อ่ะหมายความว่าไงเข้าของพวกเนี้ยหมายความว่าไง Gagamitin na naman yung card na work niya. Dadahilan na naman. แล้วนะแม่บอกว่าต้าจะกลับฝรั่งเศสอาทิตย์เนี้ย Sabi หมายความ niya ว่าไงอ่ะไหนต้าบอกว่าจะกลับมาสักพักไงแล้วนี่มันอะไรกันอ่ะใช่ต้าจะกลับฝรั่งเศสแล้วทำไมต้าไม่บอกพี่ถ้าบอกพี่ตั้มก็เป็นแบบนี้ไงยังไงอ่ะต้าตัดสินใจละ Siyempre para sa kanya kasi mahirap din talaga yun Diba? ต้าบอกไปเถอะต้า Ito na naman sila. พี่ตั้มไม่ออกไปต้าไปเอง พี่รักต้านะไม่ใช่แบบพี่น้องไม่ใช่แบบครอบครัวแต่เราเป็นพี่น้องกันนะพี่ไม่สนพี่แค่รักต้าแล้วพี่จะรักแค่ต้าคนเดียวด้วยพี่ตั้มอย่ามารักต้าเลย May fear na nga ทำไม yan พี่ถึงรักต้าไม่ได้อ่ะ May fear of falling in love na yan Diba? เพราะเราเป็นพี่น้องกันเหรอพวกคุณเนี่ยไม่เหมาะสมกับพี่ตั้มหรอกใครเป็นคนมาตัดสินล่ะต้าไม่เหมาะสมกับใครทั้งนั้นอะให้โอกาสพี่เถอะอย่าหนีพี่ไปไหนเลยอ่ะ Aalis na nga siya, di diba? พี่มีต้า You will not force that person to stay.
Di ปล่อ ba? ย Because people are ไม่ always come and พี่ไม่ go, ปล่ di อย ba? อ่ะพี่ไม่มีทางปล่อยต้าไปไหนอีกแล้วอ่ะตั้มอยากรู้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับต้าป้าเคยโดนลุมโทรมโดนข่มขืน Wait lang. โทร Maganda na yung แล้ว start. อ่ะ Sorry. ตั้มอยาก Mhm. รู้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับต้าป้าเคยโดนลุมโทรมโดนข่มขืนพี่ตั้มได้ยินไหมว่าเคยโดนข่มขืนอ่ะคนอย่างต้าไม่เหมาะกับพี่ตั้มหรอก กี่เช้ากี่หนาวเรื่องราวยังคงวนเวียนอยู่อย่างนี้ Alam mo, basta talagang Tam at saka Tar na scene, nakakadala. นานเท่าไรไม่เคยมีใครอยู่ตรงนี้ เมื่อไหร่ มีเพียงเรากับความ มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อ่ะ เหงาใจ เมื่อ4 ปีก่อน มีวันใดได้พบเธอ ไอ้ทางใช่ไหมมันเป็นคนทำใช่ปะไม่มันไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นอ่ะป้าพลาดเองป้าโดนวมยาป้าโดนข่มขืนเพราะต้าเองอ่ะเพราะต้าโง่เองอ่ะพี่ได้ยินไหมว่าเพราะต้าโง่เองอ่ะพอแล้วต้าไม่ต้องพูดอะไรแล้วนี่ขอคนเดียวหยุดร้องไห้เถอะได้โปรดพี่อยากรู้ไม่ใช่หรอว่าต้าเป็นอะไรต้าเป็นโรคกลัวความรักกลัวผู้ชายกลัวเซ็กพี่ตั้มอย่ามายุ่งกับคนสกปรกอย่างต้าเลย ไม่ต้าสำหรับพี่อ่ะยังไงต้ายังเป็นต้าของพี่เสมอแหละขอโทษนะพี่ครับ Ba't ganyan kayo magpaiyak? ต้าไม่เห็นต้องขอโทษพี่เลยอ่ะพี่นี่ดิไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะพี่ขอโทษนะในเมื่อพี่รู้เรื่องทุกอย่างแล้วอะอย่ามายุ่งกับต้าเลยต้ารักพี่ไม่ได้ พี่ก็ไม่ได้ขอให้ต้ามารักพี่นี่ Mhm. แต่ขอให้พี่รักต้าแบบนี้ต่อไปได้ไหมพี่ตั้มต้าไม่จำเป็นต้องมารักพี่นะไม่จำเป็นต้องคิดถึงเรื่องพี่ด้วยแต่พี่แค่ขออย่างเดียวต้าอย่าผลักใส่พี่อีกเลยได้ไหมพี่ตั้มพี่อย่าทำแบบนี้เลยต้าบอกพี่แล้วใช่ต้าบอกพี่แล้วว่าต้ากลัวความรักแต่พี่ก็ไม่ได้ขอให้ต้ามารักพี่ซะหน่อย
ออย่างเดียวอ่ะให้พี่ดูแลต้าแบบนี้ต่อไปได้ไหมพี่ตั้มรู้ไหมว่าพี่โง่แค่ไหนใช่พี่โง่พี่ยอมเป็นคนโง่ไปตลอดชีวิตด้วยถ้าพี่ได้ดูแลต้าสักวันพี่จะทนต้าไม่ได้ มันจะไม่มีวันนั้นพี่รักป้านะขอบคุณครับ มันคงเป็นความรักที่มีกับชีวิตผิดความหมายมันคงเป็นความรักที่ทำให้ Ikaw naiiyak sa scene na to. Teka. แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส Grabe, ang galing. I didn't expect that. Kasi talagang yun yung gustong malaman ng kapatid eh. All this time, yun yung gustong malaman ng kapatid. 'Di ba? Yun yung sinasabi yun yung sinabi niya kanina, 'di ba? 'Di ba ito naman yung gusto mong malaman? 'Di ba na ito na-rape ako ganyan. Yung mga lines niya na ginamit kanina. It was a strong confession message talaga na meron siyang philophobia or you fearing tama ba? Fear of falling in love. And alam mo yun, hindi naman talaga siya tinanong eh. Tamang-tama yung mga sinabi talaga ni Tam kanina kay Tar, diba? Na hindi naman kita tinanong na mahalin ako. Ang gusto ko lang, yung alagaan kita. Diba? Kainis. Part number 4 is waving. In 3, 2, and 1, let's play. Nasinghab talaga ako. Lintik kayo. Yung halera why? Taas ang energy. อยู่กับมันไม่เลยว่ะกูชินแล้วว่ะ ขอฉันขอเพียงเธอคงอยู่แบบนี้และตลอดไปขอฉันขอเพียงเธอคนเดียวเท่านั้น O, diba? Nakabakasyon na sila right now. Oh. Ilulubog na yan. Ilulubog na yan. Ilulubog na yan. Ah! O, diba? Nilubog ka agad si A. Ilubog niyo si Pand.พี่แขนนะพี่แขนบอกให้ขอรูปมาให้ Meanwhile ไม่ได้เลยเฮ้ยบุญหล่นทับจัด จะกลับบ้านเลยไหม วันนี้เราไม่กลับอะครับ เราคิดว่าจะนอนหอ หอฉันก็ว่าจะหาไว้สักห้องเหมือนกัน ตินจะย้ายไม่อยู่หอหรอครับ เราว่าหอเราก็โอเคนะครับ ตินลองไปดูไหมครับ หอนาย อยู่กับนายก็น่าจะดีเหมือนกัน May issue. Huli. จำเลได้ด้วยเหรอคะ Malamang. เพื่อจะฝากให้แม่เราหน่อย แม่เลเหรอคะ
Yan ata yung hindi napabigay ni... Yun ata yung, yung tinanggihan ni... ni Kan.ตีดิ พี่แคน ฮะว่าไง พี่ติงกับพี่พีทอ่ะเขาเป็นแฟนกันใช่ปะ ฮะ ก็วันนี้เลยเห็นเขาคุยกันอ่ะกันนิ่งน่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็เห็นว่าจะย้ายไปอยู่หอเดียวกันด้วยนะNo, mali narinig mo. นานคิดกันอย่างเงี้ยอีกนิดนึงก็หอมแก้มกันเล่ามีรูปอยู่เดี๋ยวให้ดูนี่แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะพี่ตินอ่ะเขาก็ฝากของมาให้แม่ด้วยตอนแรกเลยก็ว่าจะไม่รับหรอกแต่พี่พีทดิมาช่วยพูดให้มองตาพี่ตินแบบสบตาปิ้งอารมณ์แบบมองตาก็รู้ใจอ่ะพี่โคตรน่ารักเลยก็เลยใจอ่อนยอมรับกระเป๋ามาเป็นกระเป๋า2 ใบหน้านะใช่โคตรสวยเลยอะพี่เลยโคตรชอบเลยอยากได้มานานแล้วแต่ว่าเลยไม่ได้ At saka ikaw ang espiya mo talaga. รู้ยังไงแม่ที่เอาไปคืนเขาแต่พี่พีทดิเขาก็บอกให้เลยรับปากไว้แล้วเขาบอกว่าให้ไปกล่อมแม่ให้ได้ไม่งั้นพี่ตินที่เขาให้มามันก็เสียของแย่อะเนี่ยดูดิช่วยกันพูดแบบเนี้ยต้องเป็นแฟนกันแน่ๆเลยอะเอาไปคืนมันเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้กระเป๋าอะทำไมอะพี่ตินเขาอุตส่าห์ให้มาเลยนะบ้านเราไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงินนะเว้ยและไอ้โทรศัพท์ที่ใช้อยู่ไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงินหรือไงโอ้งอ่ะพูดเลยแล้วไงยังไงก็ใช้ตังค์ที่ตินซื้อมาอยู่ดีไม่รู้แหละเลอะชอบกระเป๋าใบนั้นเลก็จะเก็บไว้แล้วเลก็จะหาทางให้แม่ยอมรับกระเป๋าใบนั้นให้ได้ส่วนพี่อะก็ไปสืบมาว่าพี่ตินกับพี่พีทอะเขาเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่าเพราะว่าเลอะโคตรชอบคู่นี้เลยอ่ะเขาเป็นคู่จริงน่ารักฟินมากที่สุดไปได้ละฉันเล่นเกมต่อไปแล้วแล้วโทรศัพท์อ่ะสืบให้น้องด้วยนะไปได้แล้ว Huwag ka mag-alala hanggang kaibigan lang talaga sila. Yung ate mo may nakaalala sa akin. Siya ko inubo. Tanungin mo kaya siya. It's your time to talk to him. Diba? After what you've done in the past 2 parts, I guess.ฮัลโหลไอ้ตินมึงมายุ่งอะไรกับไอ้พีทวะไม่ได้นะเว้ยไอ้พีทมีเออยู่แล้วอ่ะก็น้องกูอ่ะบอกว่ามึงเป็นแฟนกับไอ้พีทได้ไงวะมึงอยู่กับกูแทบตลอดเวลามึงเอาเวลาไหนไปจีบวะแล้วมึงอย่าบอกนะเว้ยว่ามึงกับไอ้พีทก็จูบกันแล้วอ่ะไม่ได้นะเว้ยมึงจูบกูไปแล้วอ่ะแล้วมึงก็บอกกูด้วยว่ามึงจีบกูงามงี้ไม่ได้นะเว้ยอย่าให้กูนะ Curang ni Tin. แตกแน่โอ๊ยมึงหงิด Sige. เฮ้ยมีอะไรก็พูดมาดิรีบแก้ตัวดิจะเงียบไหมวะอย่าให้กูต้องถอดไปหามึงบ้านนะเว้ยกูรู้ที่อยู่บ้านมึงนะเว้ยนี่หึงเหรอหึงบ้าอะไรอ่ะไม่ได้หึงมึงอ่ะคิดไปเอง Sa tono ng pananalita mo, nagsiselos ka. ไม่ใช่ Ang puso ko'y nagdurugo. กูอยู่ไง Pero gusto mo rin naman siya, di ba? แต่ถามฉันว่าไปยุ่งกับพีทหรือเปล่าทั้งยังจีบนายอยู่ไม่ได้แปลว่าหึงหรอแค่นี้ก่อนนะมึง
So, hindi ka nagsaselos ng lagay na yon. Hài ngôแล้วนี่ I can't believe Nagsaselos ka pa rin kasi.พูดถึงมัน Ay, oo. Yun ang masasagot ko sa'yo. ทำอะไรกับมือถือน้องวะเนี่ย ไม่รู้เว้ยกำลังใช้สมองอยู่ กูหุ่นมันเว้ยไม่คิดแล้วเว้ยขี้เกียจคิด แน่ไอ้เอ๊คุยกับใครอยู่วะเพื่อนฝูงไม่แยแสเลยนะมึง เสือกไอ้สัตว์ ไม่เสือกก็ไม่ใช่ไอ้ปอนสิครับ แล้วนี่ยังไง คิดถึงไอ้พีทถึงขนาดต้องมาแอบหลบมุมคุยตรงนี้เลยเหรอ กูบอกแล้วให้พายพีทมาด้วยมึงจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงอยู่อย่างนี้ นี่กูถามจริงนะไอ้ปอน เมื่อไหร่มึงจะเลิกเสือกกับเรื่องของกูอะฮะ อะไรวะ แต่ที่มึงพูดเนี่ยกูว่าก็ถูกนะ มึงว่าไงนะ กูว่ากูคิดถึงไอ้พีทจริงๆอะ ว้าเดี๋ยวนี้เพื่อนกูมันมีเพื่อนเฮ้ยกูเสือกก่อนเอาด้วย ไหนมึงคุยอะไรกัน เร็ว Ito, invader ka. Privacy invader ka masyado, friend. Pero hindi kaya niya namimiss yung kanyang ano naman, si Pond. Diba? At saka ano pa ano isa? Si Chaem. Let's see if may pa-video call to. ไม่รู้จะเป็นอย่างไรถ้าไม่มีเธอคอยอยู่ต้องขอบคุณเธอสักเท่าไรที่ผ่านล้านครั้งไม่เพียงพอจะหนาวเท่าไรก็ไม่กลัวจะร้อนไปก็ไม่หวั่นแค่เพียงมีเธอมีฉันขอเท่านั้นจริงๆคิดถึงเหมือนกันนะครับ Ang ganda ng morning nito. Ano daw sabi? Wish you were here, miss you. I wish I were there with you. Take me with you next time. Siya kasi pakipot. Pambirang to.แคนมาทำอะไรที่นี่อะครับ อ้าวพอดีคุณน้าพี่ไทยมาเอาเสื้อบอลน่ะ แล้วเห็นตึกไอซีมันใกล้ดี ก็เลยนำมาที่นี่ ครับ แวะมาหามึงด้วยเนี่ย ไอพีท ครับ กูถามอะไรมึงหน่อยดิ มึงกับไอติมเป็นอะไรกันวะ เรากับตินเป็นเพื่อนกันครับ แคนอยากรู้ โอ้ยยัง ไอเลบอกว่า มึงกับไอติมเป็นเพื่อนกัน เรากับตินเนี่ยนะเปล่าครับ เรากับตินเป็นเพื่อนกันงั้นเราบอกน้องเลเพราะว่าอยากช่วยน้องเลรับกระเป๋าอะครับ ให้สบายใจขึ้นหน่อย ก็คิดมากต้องนานนึกว่าไอติมยังไม่เลิกลาวีมึงอีกอะแล้วก็คิดว่าไอติมมันเป็นคนจับปลาสองมือ คนนั้นก็พุ่งคนนี้ก็จีบ แต่พอคุยกับมึงก็สบายใจขึ้นเยอะเลย In other words, talagang selos na selos ka. ฮะ นี่ไงครับ แค
ค้นถึงติน ว่ามึงเข้าใจผิดแล้ว Hello, siya pa? ครับสันใหญ่เลยสัน Hindi. แล้วก็มา Hindi. เสื้อบอลครับใช่ Hindi. ใช่ Hindi. ไปก่อนนะ Hindi. Hindi. Umiiwas ka eh. Aray! โอเคเข้าใจมั้ย Siguro wala sa script yun. Ay, nako. Tokwa ka ng taon. ทีหลังเนี่ยก็อย่าทำตัวอีกล่ะ Totoo palang jersey. ผมไม่ได้เล่นอย่างเลยนะพี่ ม้าผมมาดิชอบไปจับกล่องเสื้อสีนี่ Nako. Hinalo sa decolor. Bawal. Depende ata yun, no? แทนมันเป็นไรเนี่ย เปล่าพี่ We. Aminin mo yan. ตัวเอง Ay, umamin. กูว่ามึงอ่ะ Ay, naka nga talaga nilumin. Charot. เปล่าเปล่าพี่ ความรักอะไร ผมไม่มีหรอก จะมีทำไม เวลามีก็เหมือนแบบห่วงติดกันน่ะ แยกจากกันไม่ได้เงี้ย ผมอยู่เลยอย่างเงี้ย ดีอยู่แล้วทำไมพี่ไล่น้องไม่มีแฟนอ่ะ ไม่รักน้องหรอ มึงทำหน้าอ่อน ไล่น้องไม่มีแฟนอ่ะ ไม่รักน้องหรอ มึงทำหน้าอ่อนแทนกูดิ กูเคยบอกรักมึงหรือไง โอ้พี่แม่ง แม่งอะไรของมึง Ano? แม่งโคตรพูดตรงเลย ถ้าอยากให้มีคนบอกรักอ่ะ นู่น คนของมึงมาแล้ว ไม่ใช่คนผมนะ You're a guy. Dinagukan talaga eh. จะร้อนตัวทำไมเนี่ย กูรู้นะว่ามึงกับมันน่ะ เคยต่อยกัน แล้วมึงก็บอกกูว่ามึงน่ะโคตรจะเกลียดมันเลยแต่ชาติเนี้ยไม่อยากเจอหน้าแม่ง แล้วทำไมอยู่ดีๆช่วงเนี้ย มึงกับมันน่ะ ถึงไปอยู่ด้วยกันบ่อยนักวะ Yan. Good มัน point. ก็ไม่ใช่เรื่องของกูอะนะปล่อยให้คนเขาบอกรัก เฮ้ย คนที่เกลียดกันน่ะเขาคุยกันดีกว่า ไปละ มันไม่ใช่คนของกูทั้งหมด We. Nako, yan na si Kan. Si Tin. Not Kan. มาทำอะไรอ่ะ นายหลบหน้าฉันทำไม เปล่า ใครหลบ กูไม่หลบสักหน่อย Pero, ยิ้มแรกของมึง ก็แค่ดีใจ ที่นายเริ่มคิดได้ อะไรวะ คิดเรื่องของฉันไง กูจะคิดเรื่องของมึงทำไม Yuy. มึงจะพากูไปไหน เหงื่อกูเยอะ มันสกปรกด้วย ปล่อยได้แล้ว ไปเองได้ Tin Can in your area? Charot. ขึ้นไปดิ ไม่ขึ้น จะไปไหนอ่ะกูต้องกลับบ้าน แค่หาที่คุยเงียบๆไหนว่าไม่กลัวไงงั้นคุยตรงนี้ดิ
Mhm. So, anong pag-uusapan nila? เป็นแฟนกันแคนทำไมทำหน้ากันนะมึงพูดที่อะไรของมึงเนี่ย นายก็รู้อยู่แล้วอะว่าฉันชอบนาย จะช้าจะเร็ว ก็ต้องพูดอยู่ดี โอ้ยติน เปลี่ยนคำถามเถอะ โอเค คบกับฉันไหมแคนโอ้ยกูบอกให้มึงเปลี่ยนคำถามไม่เปลี่ยนคำพูด So, bakit ka umiiwas sa tanong? นาย Di โกรธ ba? แล้วทำไมไอพีทบอกว่ากูหึงมึง Mm. ที่ท้ายรุ่นพี่กูก็บอกว่ากูตกอยู่ในขั้วแห่งความรัก แล้ว And ไม่ then? เข้าใจเลยว่ะหมายความว่าไง ไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจดิวะ Hindi niya talaga naunawaan ng pag-ibig. แล้วกูก็ไม่รู้ว่ากูให้ความสำคัญมึงมากกว่าคนอื่นหรือเปล่า แล้วที่สำคัญ Mm. กูไม่รู้ว่ากูรักมึงไหมอ่ะ กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความรักคืออะไรอ่ะ Sabi na eh. Hindi niya alam ang pag-ibig talaga at pagmamahal. Diba? เพราะว่าตอนที่ฉันอยู่กับนาย ฉันรู้สึกสบายใจ Mhm. กูอยู่กับไอ้เอ๊ไอ้พีทไอ้ปอน หรือเพื่อนที่คณะ กูก็สบายใจนะเว้ย Sa yung POV yun. กูคนนะเว้ย ไม่ใช่ออกซิเจน หายใจออกมาก็เป็นคาร์บอนสูบไปเยอะๆมึงก็ตายนะเว้ย ฉันรู้แค่ว่า ฉันชอบนาย กูไม่ชอบเลยว่ะ ความรู้สึกแบบเนี้ย หมายถึงไม่ชอบอะไรก็ความรู้สึกแบบที่ Mhm. ไอเลบอกว่ามึงกับไอพีคบกันน่ะ แล้วถ้ากูตกลงคบกับมึง กูก็ต้องมานั่งคอยคิดเรื่องมึง กินข้าวก็ไม่อร่อย นอนไม่หลับ Ah. มึงก็ต้องคิดว่า So, iniisip pa rin niya talaga yung kapatid niya at yung sarili niya. Mhm. เพื่อนจำไม่ได้เหรอว่ามึง Pero parang mahirap yun, no? Yung friends ang gusto mo mangyari. ตอนว่างมึงก็มาหากู ตอนกูว่างกูก็ไปหามึง ไปเดินเล่น Hindi niya matanggap, oh. กินข้าว Hindi niya matanggap. ดูหนังด้วยกันน่ะ แค่นั้นมันยังไม่พออีกเหรอ ฮะ ไอ้ติน ฉันไม่ต้องการการเป็นเพื่อนจากนาย Kasi meron siyang ano eh, yung barrier talaga eh.แต่ฉันไม่อยากเป็นแค่เพื่อน Wala na. ติน ติน Mahirap kasi yung, yan tuloy yung naging one-sided love niya, let's say. 'Di ba na alam mo yun na ang bigat. Ang bigat. Mm.
Yung taong gusto mo, ang gusto lang naman pala mangyari sa inyong dalawa hanggang kaibigan lang. Diba? Kahit sino na taong nagugustuhan mo, may hirapan din sa ganitong senaryo no? Siyempre si Tin, ayaw lang din talaga niya na bastang kaibigan lang naman ang... Ayoko nang hanggang kaibigan lang. Kasi he thought that it will be beyond. That it will be beyond. Nyata, ako sumigaw. Wala tuloy ako sa side comment ko. Tumira ka, sigaw ka ng sigaw dyan. So yun na nga, ang hirap lang din. Mahirap lang din. Yung gusto mong mahalin siya pero hindi ka niya minamahal. Or mahal ka nga niya pero ang tingin naman niya sa'yo hanggang kaibigan lang. It was a real one-sided love. As per se. Buti na lang Chong nakapaaka, no? Paano ba to? Hirap? Ang hirap nito. Mahirap to ha, honestly. Kasi sa totoo lang, it is not just me who experienced that sin. It is not just them. Diba? And it is not just me who experienced that. Yung talagang gusto ko yung taong yun, pero hindi ako gusto. Or yung worst, yung gusto ko yung tao, pero hanggang kaibigan lang ang turing. Diba? Ang bigat. Kaya nga sabi ko kanina, parang ang bigat. Mabigat ang finale. Mabigat tong finale na ito. I don't know why. Or because dahil nga dun sa... dahil dito sa pinapakita na sa atin na storya, diba kung gaano kalungkot yung magiging ending, especially ng Tin Can. Diba? Alam niyo yung part na yun, yung nasa shower scene, diba? Yung nasa shower scene was one of the scenes I saw during the, alam mo yun, during the official, no, not official, the unofficial teaser. Alam niyo kasi sabi ko parang malungkot ang season 2. Ewan ko lang ha, pero parang dun papunta yung lungkot ng season 2 eh. Tandaan natin guys, kasi pwede itong maging dahilan. Kasi 'di ba parang ang layo nga ng agwat ng 2018 at ng 2020, 'di ba? Yun yung sinasabi sa akin ng news. Ano daw? Ng NS team kasi naman, Diyos ko. Oo nga, ng NS team, tama. Yun yung sinasabi sa akin ng NS team, 'di ba, na alam mo yun na parang ano bang kahihinat na ng tambalang Tin Can? 'Di ba? Ano ba yung kahihinat na ng masyado niyang pag-pursue? Hanggang saan ba aabot yung kanyang pag-pursue? 'Di ba? Alam niyo parang hanggang dito na lang ba? 'Di ba? O kaya hanggang dito na lang ba sa point na ito siya magpa-pursue? We never know. 'Di ba? Ang lungkot lang ng storyang ito. Malungkot lang itong dinadala sa atin ng Tin Can. 'Di ba? Kahit alam nating patapos na ang istorya. Pero alam nyo ba na we are now running to the final part? This is the 5 out of 5 in 3, 2, and 1. Let's play. Sometime.
Domdar โชคดีนะไปอยู่นู้นก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะโชคดีครับพี่ตั้ม โชคดี พี่ตั้ม Oh excuse me ba't nandyan pa siya? จะไม่ขอกวาดหางที่แสนไกลจะไม่คว้ามาเก็บไว้ครองครองจะไม่ขอให้โลกหยุดหมุนไปจะไม่ย้อนเวลาให้คืนมาไม่จะกังวลให้มีสิ่งใดที่มีความหมายมากพอสิ่งเดียวที่ฉันอยากจะขอ Now he was totally loved. Diba? หมดแล้ว Si Pan malakas ang tama. Hindi talaga siya uminom. ให้ผลงานวางคนสุดท้ายต้องมาเลยเริ่มไงอ่ะทีเนี้ยเริ่มไงอ่ะขอให้ไม่ใครเอาใจจะไม่ขอสิ่งใดที่มีค่าจะไม่ขอทุกสิ่งที่ใครต่างต้องการไว้คว้ากันเรื่อยไปจะขอให้ไม่มีสิ่งใดที่มีความหมายมากพอสิ่งเดียวที่ฉันอยากจะขอ Binibigyan lang tayo ng pampagaan ng storya. Binibigyan tayo ngayon ng lighter story. Kasi iba yung experience natin in this past 2 parts eh. I don't know if 2 or 3. I forgot. Ơi,กูเอา2 อันกูเอานี้2 อันไปเลย Mas excited talaga si Pan. กูมีนี่ไฟแสงมีได้ไงวะเอ๊ะไม่ไปเล่นด้วยกันเหรอ เอาเลย กูนั่งดูอ่ะ ตามใจแล้วกันอุ้ยไม่ติดอ่ะเฮ้ยเร็วจุดให้ด้วยมึงมาปิดจุดให้ด้วยลงให้ก่อนเร็ว ฮัลโหลครับ ฮัลโหลไอพีทเปิดกล้องหน่อยดิ ครับเอ กูเห็นหน้ามึงรู้โคตรคิดถึงมึงเลยว่ะดีนะที่มึงไม่มาด้วยอ่ะ อย่างนั้นนะครับ ฟังกูก่อนไอพีทมึงไม่อยากให้มึงมาด้วยกูอดใจอยากกอดไม่ไหวว่ะแล้วเมื่อกี้กูร้องเพลงรักกันโคตรจะคิดถึงมึงอ่ะ แล้วเอร้องเพลงด้วยไหมครับ ร้องเพลงไม่เป็นชื่อเพลงกูยังไม่รู้จักเลย งั้นพี่ร้องเพลงให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ กูบอกไงว่ากูร้องเพลงไม่เป็น
ถ้ามีเพลงหนึงที่กูจะร้องให้มึงอ่ะก็คงต้องเป็นเพลงนี้ว่ะ เพลงอะไรล่ะครับ ว่าอย่าดีกว่าวะ Ay, grabe siya. Bago-bago. นะครับนะ ก็ได้กูร้องให้ฟังรอบเดียวมึงตั้งใจฟังด้วยครับ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนตรงนี้มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาสแม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี่ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมายและจะให้เธอจนกว่าเธอจะรับบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอมว่าพอดีกว่าวะเดี๋ยวจะเพี้ยนไปหนักมากกว่านี้ เอครับ เรารักเอนะครับ ต้องบอกกูหรอกกูรู้อยู่แล้ว เอรู้ไหมครับ ว่าเออ่ะคือความรักของพีทนะครับ แล้วมึงรู้ไหมกูรักมึงมากนะพีท ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอมเธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจไม่เป็นไรใจ Di ba? Ang galing nung point na to eh. Ang galing nung หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุน Ang galing nung ano na to eh, itong mga moment na ito na akala natin, di ba? Siguro akala ng iba pinaglap, sumama siya, pero hindi talaga. It was part of that phone call na very ano na siya. Oo. Kung sa panahon yun, gamit na yan. Ika nga. Di ba? แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาสแม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยนี่ก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมายจะให้เธอจนกว่าเธอจะรับบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอมเธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉัน Grabe yung mga pinagdaanan natin dito sa LBC na to, no? Dito sa buong kwentong ito. Alam nyo guys, kung iisipin natin yung mga napagdaanan natin dito, yun yung mas pinarana sa atin kung gaano kabigat ano yung kay Tam at saka kay Tar, kung gaano kamahal-mahal si Pete para kay A. Hindi ba? At kung gaano nga ba nagawang magmahal na hindi nasuklian si Tina. Diba? ในวันที่โลกไม่ทิ้งเธอไปในวันนั้นหันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้และจะให้เธอจนกว่าเธอจะรับบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอมเธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อมหากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมต่อให้ฉันหยุดหัวใจให้โลกหมุนไปก่อน That's nice. มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟัง malaking alam nyo, gumaan na siya talaga sa naging observation ko dito. Gumaan talaga no. Gumaan talaga yung feeling for 18.
for Apit, 'di ba, after nung mga naging mabigat na scenes kanina, especially for Tin and Can and also for Tom and Tar. Alam nyo, grabe itong series na ito kasi we went through a roller coaster ride talaga that we didn't expect. Hindi ba? Alam nyo guys, marahil I can say dito na natin tinatapos. Pansamantala ang ating pagtutok dito lang yan sa LBC or sa Love by Chance, kasi yung next series na ating sabay-sabay natututukan naman ay ang kwento pa rin syempre ng Tambalang Tin Can sa kwento ng sa kwento ng ACTL or A Chance to Love na siya ring ni-request syempre ni Michael Osicasano at syempre shoutout sa lahat po ng mga nagpa-request nito. Alam niyo guys, kung meron man ako natutunan dito, yun ay ang talagang walang pinipiling lugar ang pag-ibig. At wala ring pinipiling wala talagang pinipiling kasarian ng pagmamahal. 'Di ba? Sa bigat na mga naramdaman natin kanina, sa particular on Tin Can, 'di ba? Masasabi na lang natin talaga na talagang alam mo yun, yung kahit anong gawing effort, mag-isa lang siyang nagmamahal among the two of them. Kasi ang tunay na nagmamahal, oo, mahal ka niya, pero mahal mo siya, pero mahal ka rin niya pabalik. 'Di ba? Yun ang tunay na nagmamahal. Pero sa naging kaso kanina, hanggang kaibigan lang ang gusto ni Tin. Ni Can. 'Di ba? Hanggang kaibigan lang ang gusto ni Can. 'Di ba? Na siya namang ikinayamot din talaga or ikinainis talaga. 'Di ba? Marahil mapait man mapait man at malungkot man na naging kinahinatnan ng kwento ng Tin Can. Pero hindi natin alam sa second season. 'Di ba? Marahil masaya man na naging pagtatapos ng kwentong ito o ng series na ito para kina Tam at kay Tar. Pero alalahanin natin kung ano yung kanyang pinanggalingan na kwento. At marahil alam din natin na naging masaya ang pagtatapos ng kwentong ito para sa Tambalang Apit, pero hindi natin alam Hindi natin alam kung ano yung susunod. Ika ngay parang na-cliffhanger tayo dito 'Di ba? Cliffhanger tayo dito. For the sake of ACTL. 'Di ba? At napansin din natin guys na hindi ko na-mention kanina yung kay Tekno at saka kay Kengla. Alam nating naging kagulat-gulat ang kinahinatnan ng istorya. Pero we want parang medyo nakulangan lang ako sa kanila. Oo, dahil nga may gusto si Kla, 'di ba? Medyo nakulangan pa ako dun sa ilang mga parts, 'di ba? So I admit on myself na talaga nakulangan ako doon. Pero alam niyo yun guys, marami na tayong mga napagdaanan sa series na ito ng LBC. Kaya ang LBC on NS Reaction done. Abangan ng ACTL or ang LBC2 na pinamagatang A Chance to Love. Dito pa rin yan sa NS Channel. At yun na nga ho mga friend, mga B, ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash po sa inyong mga screens. And guys, maraming salamat po. Muli, abangan ang ACTL dito sa NS Channel. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong. Choose to fight for what is right and to be loved. At kayo po'y patuloy na nakatutok. Dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat. Have a great day and stay safe. And bye!